ว่าของเหลือมีอะไรบ้างเราก็มีปลาหมึกนะครับปลาหมึกแช่เหลือปลาหมึกกรอบเหลือมีกุ้งเหลือนะครับก็บอกแม่บ้านนะครับผัดไปกับเขาที่บ้านนะครับนี่ฮะเราทานร้อนๆนะครับไข่ดาวกรอบแล้วของผมนี่ครับเป็นซีอิ๊วขาวนะครับซอยพริกขี้หนูเข้าไปเพราะผมไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำปลาผัดกะเพรานะครับซีอิ๊วขาวซอยพริกขี้หนูลงไปใส่มะนาวนิดเดียวนี่ไม่ใช่มะนาวนะมะนาวไม่ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะครับโอ้แค่นี้นะครับโอ้โหขออนุญาตชิมเลยครับนี่ครับปลาหมึกสดเนี่ยถ้าสดมากๆครับเอาพอสะดุ้งลงปั๊บดึงขึ้นเลยนะครับนุ่มกรอบน่ารับประทานสดร้อนนะครับอร่อยมากอร่อยมากๆครับอย่างที่เรียนครับง่ายๆที่บ้านคุณ